หมอรับปรึกษาสำหรับผู้ป่วยที่มีภาวะเลือดเป็นกรดค่ะในสำหรับผู้ป่วยรายนี้มีเรื่องที่น่าสนใจที่หมอจะเล่าให้ฟังค่ะเรียนดูเรื่องไตกับหมอไตทางช anel นี้นะคะหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลค่ะแล้ววันนี้ค่ะหมอจะเล่าถึงผู้ป่วยรายหนึ่งนะคะเป็นผู้ป่วยเบาหวานค่ะเป็นผู้หญิงนะคะอายุประมาณสัก60 ปีค่ะก็คนไข้นะคะมาด้วยอาการของมีไข้นะคะแล้วก็มีคลื่นไส้อาเจียนมีถ่ายเหลวค่ะก็โดยรวมก็เหมือนคนไข้เบาหวานคนหนึ่งแล้วก็เป็นท้องเสียธรรมดานะคะพอไปเจอคนไข้ค่ะคนไข้ก็เหมือนมีอาการเพลียๆนะคะจากการที่มีท้องเสียแบบนี้นะคะแล้วก็จากการตรวจเลือดค่ะเจอว่ามีค่าการทำงานของไตที่ผิดปกติมากขึ้นกว่าเดิมนะคะแล้วก็เจอภาวะเลือดเป็นกรดค่ะจากการตรวจคนไข้นะคะคนไข้เหมือนคนไข้ทั่วไปเลยนะคะอาการเหนื่อยอาการเพลียก็ดูไม่ได้แตกต่างจากคนไข้ที่ท้องเสียทั่วไปค่ะแต่ว่าถ้าเกิดดูจากผลเลือดค่าเลือดเป็นกรดนะคะถือว่ามีความรุนแรงที่มากพอสมควรนะคะเราจะมีการเจาะเลือดเพิ่มเติมเรียกว่าเจาะดูค่าความเป็นกรดด่างของในร่างกายอะค่ะก็คือดู pH ของในร่างกายนะคะสำหรับผู้ป่วยรายที่หมอเจอค่ะก็ pH ค่อนข้างจะต่ำกว่าปกติค่อนข้างจะมากนะคะในคนไข้รายนี้ค่ะก็คือเป็นคนไข้เบาหวานที่เหมือนกับในเคสทั่วไปนะคะค่าการทำงานของไตเดิมก็มีไตเสื่อมนิดๆหน่อยๆนะคะมารับการตรวจสุขภาพมารับยาเป็นประจำค่ะแล้วก็มีช่วงหนึ่งนะคะที่ไปทานอาหารทะเลค่ะแล้วก็มีคลื่นไส้อาเจียนนะคะก็เลยไม่อยากมีคลื่นไส้อาเจียนนะคะท้องเสียค่ะก็เลยไม่อยากทานอาหารนะคะก็ทานได้น้อยลงค่ะดูอาการที่บ้านสัก2-3 วันนะคะอาการไม่ดีขึ้นญาติก็เลยพามาโรงพยาบาลนะคะสำหรับผู้ป่วยรายนี้ค่ะมาถึงนะคะปรากฏว่าปัสสาวะออกน้อยลงมากนะคะแล้วก็ค่าไตขึ้นไปค่อนข้างจะสูงค่ะหมอประเมินแล้วนะคะก็คิดว่าคนไข้มีภาวะเลือดเป็นกรดนะคะโดยภาวะเลือดเป็นกรดในผู้ป่วยรายนี้ค่ะหมอก็คิดถึงว่าอาจจะมีสาเหตุจากยาเบาหวานตัวหนึ่งที่ผู้ป่วยทานอยู่นะคะก็คือยาเบาหวานที่ชื่อว่าเมทฟอร์มินนะคะโดยตัวยาเบาหวานตัวนี้นะคะเป็นตัวยาเบาหวานที่จริงแล้วมีประโยชน์ค่อนข้างจะเยอะนะคะเป็นตัวยาเบาหวานที่หมอก็ใช้ในผู้ป่วยหลายๆรายนะคะโดยใช้ค่อนข้างจะบ่อยเลยนะคะในคนไข้ที่เป็นเบาหวานในระยะเริ่มต้นเบาหวานที่ค่าไตยังดีค่าไตยังไม่ได้แย่มากเราก็จะเริ่มใช้ยาเบาหวานตัวนี้นะคะยาเบาหวานตัวนี้ค่ะจะบางทีก็จะอยู่ในบางทีก็จะเป็นยาเบาหวานเดี่ยวๆนะคะก็คือมีตัวนี้ตัวเดียวค่ะแต่ว่าแล้วก็จะมีหลายบริษัทยาผลิตนะคะเวลาดูเราก็จะดูที่ตรงชื่อที่เป็นชื่อตัวยานะคะไม่ใช่ชื่อการค้าค่ะนอกจากนี้ในยาเบาหวานตัวนี้ค่ะเนื่องจากมีประโยชน์เยอะนะคะบางทีก็ไปผสมรวมกับยาเบาหวานในกลุ่มอื่นนะคะดังนั้นเวลาถ้าเกิดจะไปดูค่ะก็ต้องดูว่ายาที่เราทานนะคะมีตัวนี้ผสมอยู่หรือเปล่านะคะก็ชื่อว่าเมทฟอร์มินค่ะเป็นยาที่มีประโยชน์นะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะยาทุกตัวนะคะประโยชน์ก็มีค่ะผลข้างเคียงก็มีนะคะในวันนี้ค่ะผลข้างเคียงในผู้ป่วยรายนี้ที่หมอจะเล่าให้ฟังก็คือตัวยานี้ค่ะทำให้เกิดมีภาวะเลือดเป็นกรดนะคะอย่างรุนแรงจนทำให้คนไข้แย่ลงได้นะคะภาวะนี้เป็นภาวะที่ไม่ได้พบบ่อยนะคะบางปีเนี่ยไม่เจอภาวะนี้เลยนะคะบางปีก็เจอแค่คนเดียวค่ะไม่เจอบ่อยแต่ว่าถ้าเกิดเจอแล้วถือว่ามีความซีเรียสนะคะเพราะว่าอาจจะอันตรายได้ขนาดถึงกับชีวิตได้นะคะโดยเนื่องจากว่าเราจะระวังยังไงใช่ไหมคะยาตัวนี้ก็เป็นยาที่ใช้กันอย่างแพร่หลายนะคะยาตัวนี้ก็เป็นยาที่มีประโยชน์ด้วยนะคะแล้วก็หมอเองก็สั่งให้ผู้ป่วยบ่อยๆนะคะเวลาเราสั่งยาค่ะยาแต่ละตัวนะคะโดยทั่วไปเราก็จะต้องแนะนำก่อนนะคะข้อดีคือแบบนี้นะคะสาเหตุที่ให้คนไข้ทานยาแบบนี้ให้ทานยาตัวนี้เพราะเหตุผลแบบนี้นะคะและสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้กับคนไข้มีอะไรบ้างแล้วก็ข้อควรระวังคืออะไรเช่นนี้นะคะก็ส่วนใหญ่นะคะถ้าเกิดคนไข้แข็งแรงสบายดีนะคะไปตรวจตรงตามนัดกับคุณหมอเรื่อยๆนะคะส่วนใหญ่ไม่เกิดเรื่องนะคะไม่ค่อยมีอะไรค่ะและที่จะเกิดขึ้นก็คือข้อหนึ่งคนไข้ไม่ไปตรวจตามนัดนะคะเช่นทานตัวนี้ค่ะหาซื้อได้ง่ายนะคะตามร้านขายยาก็มีนะคะซื้อได้ทั่วๆไปเลยนะคะบางคนก็เข้าใจว่าอ๋อขี้เกียจไปรอนะคะรอนานก็ซื้อยาทานเองเลยละกันแล้วก็ไม่ไปตรวจค่าการทำงานของไตนะคะ
ตัวยาตัวนี้ค่ะในคนไข้ที่ไตยังไม่แย่มากนะคะหมอก็ให้ได้นะคะแต่เมื่อไหร่ก็ตามค่ะสมมุติว่ามีไตเสื่อมลงเรื่อยๆนะคะจนถึงค่าหนึ่งค่ะบางทีหมอต้องเปลี่ยนนะคะตัวนี้ก็จะไม่ได้ให้ใช้แล้วนะคะจะต้องเปลี่ยนไปเป็นยากลุ่มอื่นนะคะอันนี้คือข้อหนึ่งที่ไม่ทำกันนะคะก็คือซื้อยาทานเองค่ะดังนั้นในคนที่ไม่ได้มาเจอหมอนะคะซื้อยาทานเองค่ะก็ถ้าเกิดค่าการทำงานของไตของท่านแย่ลงจนถึงจุดหนึ่งที่อาจจะมีความเสี่ยงในการที่อาจจะมีเลือดเป็นกรดได้มากกว่าคนทั่วไปอะค่ะหมอจะแนะนำเปลี่ยนละแต่คนไข้กลุ่มนี้ค่ะก็ยังอยู่กับเมทฟอร์มินต่อไปนะคะกลุ่มต่อไปก็คือกลุ่มคนไข้ทั่วไปค่ะที่จริงกินเมทฟอร์มินไม่น่าจะมีปัญหานะคะจะมีปัญหาในกรณีเช่นนี้นะคะก็คือในกรณีที่คนไข้เริ่มมีอาการเจ็บป่วยไม่สบายซึ่งบางทีไม่ใช่อาการที่เป็นดูรุนแรงนะคะเป็นท้องเสียธรรมดาอย่างที่เคสนี้ที่เป็นนะคะทานได้น้อยอย่างเงี้ยค่ะอาการที่จะมานะคะบางทีเป็นอาการที่ไม่จำเพาะเลยนะคะเช่นคนไข้อาจจะมีเพลียนิดหน่อยเหนื่อยน้อยๆนะคะคลื่นไส้อาเจียนอีกนิดๆนะคะบางทีไม่รู้เลยนะคะว่าคนไข้มีอาการเลือดเป็นกรดอย่างรุนแรงแล้วนะคะแม้กระทั่งในเคสที่หมอเจอในหลายๆเคสที่เป็นเมทฟอร์มินทำให้เลือดเป็นกรดเนี่ยค่ะคนไข้เหมือนคนไข้ทั่วไปเลยนะคะหมอจะรู้จากการที่เช็คเลือดเท่านั้นค่ะดังนั้นหมอก็แนะนำว่าในผู้ป่วยเบาหวานที่ทานยาตัวนี้อยู่นะคะแล้วก็ถ้าท่านเจ็บป่วยไม่สบายค่ะพบแพทย์ดีที่สุดนะคะแล้วก็ถ้าเกิดพบคุณหมอไม่ได้นะคะซื้อยาทานเองหรือยังไงก็แล้วแต่ถ้าเกิดไม่ดีขึ้นนะคะยังไงก็ควรจะต้องไปรีบพบคุณหมอนะคะเพราะว่าอาการนี้ค่ะเป็นอาการที่หมอไม่ได้สามารถที่จะบอกได้ชัดเจนนะคะว่าต้องเหนื่อยขนาดไหนต้องอะไรเพราะว่าโดยในหลายๆเคสที่หมอเจอค่ะคนไข้บางคนหมอให้รับการฟอกเลือดด้วยซ้ำนะคะเพราะว่าภาวะเลือดเป็นกรดถ้าเกิดว่ารักษาด้วยยาไม่ดีขึ้นนะคะอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้นะคะบางทีหมอก็แนะนำคนไข้ฟอกเลือดซึ่งโดยทั่วไปนะคะสำหรับเมทฟอร์มินทำให้เลือดเป็นกรดค่ะบางทีฟอกเลือดแค่ครั้งเดียวนะคะก็หายได้เลยนะคะเพราะว่าการฟอกเลือดนั้นก็จะทำให้ปรับสมดุลนะคะจากเลือดเป็นกรดกับปรับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วก็ยังกำจัดตัวยาเมทฟอร์มินออกจากร่างกายด้วยค่ะดังนั้นวันนี้หมอก็เลยจะเล่าในเคสนี้ให้ฟังนะคะขอย้ำอีกทีนึงนะคะว่ายายังมีประโยชน์นะคะมีประโยชน์ค่อนข้างจะเป็นในวงกว้างเลยภาวะนี้เกิดน้อยกว่า 1% นะคะเกิดน้อยมากๆค่ะแต่ว่าน้อยยังไงก็แล้วแต่นะคะในความที่เราเป็นคนไข้เองเราต้องได้ทานยาตัวนี้เองเนี่ยค่ะต่อให้น้อยยังไงเราก็ควรจะมีความรู้ในการดูแลตัวเองอยู่ดีนะคะหมอก็ยังแนะนำนะคะว่าสำหรับท่านใดค่ะที่ทานยาอยู่นะคะก็ควรจะมีความรู้ในผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดกับตัวเองได้นะคะเพราะว่ายังไงการมีความรู้การที่สามารถดูแลตัวเองได้เบื้องต้นการรู้ว่าเราทานยาตัวนี้อยู่ผลข้างเคียงที่จะเกิดขึ้นมีอะไรบ้างก็จะเป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะคะเวลาเกิดปัญหาเกิดเรื่องอะไรมาเราจะได้รู้แต่เนิ่นๆนะคะและสำหรับท่านใดที่ต้องการความรู้เพิ่มเติมนะคะหมอได้จัดทำเพลย์ลิสต์แยกความรู้แต่ละหมวดหมู่สำหรับผู้ป่วยแต่ละท่านนะคะและสำหรับวันนี้ค่ะหมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะท่านใดที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ค่ะฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลสวัสดีค่ะ